อยู่ล็อกนี้เดินตรงเดี๋ยวมันหายไปไหนหมดแล้วไม่มีหมดแล้วโล่งหายไปหมดเลยมีแต่ L'Oreal เงาเปลี่ยนร้านทำไมแพงจังอ๋อเป็นเม็ดเต็มเหรอโอเคเปลี่ยนร้านของหมดของหมดไม่เหลือสักอันเดียวเลยล็อกที่สองป้าล็อกนี้ล็อกนี้สองอย่างสองตัวก็ดินสออันหนึ่งโอเคไม่ถอดหน้ากากโอ้ยังตกอยู่เลยอ่ะ